วัสดีครับ สวัสดี อย่าลืมกาให้ผมด้วยนะครับ กาให้ผมด้วยนะครับเฮีย อย่างนี้มันซื้อเสียงนี่พี่พงษ์ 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 หาเสียงยังโกงได้อีกนะ เข้าไปอ่ะก็โกงนโยบายโกงงบประมาณ แล้วจะทำอะไรผมได้ ก็แฉมาสิ ไม่ยอม ไม่ทน ไม่เฉย รวมพลังคนไทย ไม่โกง